วัสดีครับมาถึง EP ที่68นี้แล้วนะครับ EP ที่68นี้เราจะมาทำรูปขนมไหว้พระจันทร์กันนะครับผมจะวิธีการทำจะเป็นยังไงยุ่งยากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับผมสำหรับสีที่เราจะใช้นั้นผมก็ได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดคนสนใจทำเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ทำได้นะครับอ่ะพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากเราจะมาทำรูปทรงของขนมไหว้พระจันทร์ก่อนนะครับไปที่เครื่องมือ Star Tool นี้นะครับคลิกลงไปพื้นที่ว่างบนอาร์ตบอร์ดได้เลยแล้วก็เลือกของผมนี้เลือกอยู่ที่ประมาณ8เหลี่ยมนะครับผม8เหลี่ยมกดปุ่มโอเคครับตอนนี้เราก็จะได้ดาวมาทั้งหมด8มุมนี้แล้วนะครับผมจากนั้นก็จะทำการ ให้มุมของดาวเนี่ยมนลงนะครับเราจะไปที่เครื่องมือ Direct Selection Tool เนี่ยนะครับแล้วก็เลือกไอ้ตรงเนี่ยนะครับที่เป็นปุ่มกลมๆขาวๆเนี่ยแล้วก็ดึงลงมาครับจากมุมแหลมๆเนี่ยเขาก็ได้เป็นมุมมาแทนนะครับเราขยายรูปดาวสักหน่อยให้เห็นได้ชัดง่ายๆนะครับคราวนี้ก็เราจะมาเปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ เป็นสีพื้นของขนมไหว้พระจันทร์ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ edit copy นะครับ แล้วก็ผ่าน in font เพื่อให้อยู่ที่เดิมนะครับ เลื่อนไปทางขวามือนะครับ คราวนี้เราก็จะมาทำเป็นลวดลายของขนมไหว้พระจันทร์กันนะครับผมเราก็ทำกันง่ายๆก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานเป็นเผื่อจะได้เอาไปทำรูปแบบอื่นในภายภาคหน้าได้นะครับไปที่ตัวแปดเหลี่ยมที่เราเพิ่งก๊อปมาใหม่นะครับไปที่เครื่องมือสร้างวงกลมนี้นะครับคราวนี้เราก็จะมาสร้างวงกลมอยู่ในพื้นที่ของแปดเหลี่ยมนี้นะครับเปลี่ยนสีเขาหน่อยฮะจะเป็นสีนี้ก็ได้ครับผมเพราะสีนี้ดีสลับด้านให้สโตกเปลี่ยนเป็นเส้นสโตกแทนนะครับจัดให้เข้ากึ่งกลางกันโดยใช้เครื่องมือ alignment นะครับไปที่แถบเครื่องมือแถบเมนู alignment นะครับปรับขนาดเส้นสโตกให้ใหญ่ขึ้นครับจากนั้นก็ไปที่ edit copy แล้วก็ edit ผ่าน in font อีกครั้งหนึ่งนะครับย่อวงกลมที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยให้ขนาดเล็กลงนะครับปรับขนาดสโตกให้เล็กลงด้วยละกันครับจากนั้นก็มาที่เครื่องมือสร้างดาวเมื่อกี้นะครับผม Star Tool นี้นะครับเราก็จะสร้างดาวแปดเหลี่ยมอีกอันหนึ่งเป็นขนาดที่เล็กลงนะครับให้อยู่ในกึ่งกลางอันนี้เลยครับจัดให้เข้ากึ่งกลางกันทั้งหมดนะครับคราวนี้ก็ไปที่เอฟเฟกต์นี้นะครับ Distort and Transform แล้วก็ Pucker and Boat เราจะทำให้เขาเป็นคล้ายๆรูปดอกไม้นะครับขยายให้เต็มไปเลยอืมอืมอันนี้เราก็จะได้เป็นลวดลายคร่าวๆของลายของขนมไหว้พระจันทร์เราแล้วนะครับผมจากนั้นก็ทำการทั้งหมดแล้วก็ Object แล้วก็กรุ๊ปเขานะครับหรือว่าจะกดปุ่ม Ctrl G ก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นกรุ๊ปเหมือนกันคราวนี้เนี่ยเราก็จะสร้าง
มิติให้กับขนมไหว้พระจันทร์เรานะครับอันนี้คือลวดลายข้างหน้านะครับส่วนนี้คือก็จะเป็นตัวเนื้อของขนมไหว้พระจันทร์เราก็จะไปที่เอฟเฟกต์นี้นะครับแล้วก็ 3D Extrude and Bevel ไปเลือกที่ Isometric Top นี้นะครับก็จะได้เป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับความหนาสักประมาณ40 ปอยต์ลองดูก่อนนะครับถ้าเกิดดูบางไปก็ปรับไปเรื่อยๆแล้วกันครับ50ก็สวยแล้วนะครับเมื่อกี้50แล้วกันผมว่าพระจันทร์เราเนื้อแน่นหยากหนากดปุ่มโอเคครับผมคราวนี้ก็มาที่ลายที่เราสร้างไว้นะครับก็ไปที่เอฟเฟกต์เหมือนกัน 3D Extrude and Bevel เหมือนกันเลือก Isometric Top เหมือนกันนะครับแต่ตรงความหนาเนี่ยเราปรับให้เป็น0นะครับเราไม่เอาความหนาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับกดปุ่มโอเคคราวนี้เราก็จะไปที่ Object นะครับ Expand Appearance เขาออกซะให้เขาเป็นแผ่นบางๆอย่างนี้ไปเลยนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราควรจะ Copy ไว้ก่อนนะครับเผื่อจะได้กลับมาปรับแต่งในภายหลังได้ของนี้ก็เช่นกันนะครับเราก็จะไปที่ Object นะครับ Expand Appearance เหมือนกันนะครับคราวนี้ก็มาทำการเปลี่ยนสีให้กับขนมไหว้พระจันทร์เรานะครับอันนี้ก็เป็นสีเดียวกันนะครับมาที่เนื้อขนมปังเราก่อนนะครับไปที่คลิกขวานะครับเลือกอันกรุ๊ปนะครับแล้วก็อันกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยเราจะมาเปลี่ยนสีตรงขนมด้านล่างนี้นะครับไปที่เปลี่ยนสีถาดสวัตเชอร์นะครับที่สีแบบ gradient white and black นะครับมาที่แถบของ gradient นะครับแล้วปรับเป็น90 องศานี้นะครับเรามาดูซิว่าเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรดีครับสีดำนี้เราเปลี่ยนเป็นสีนี้ดีกว่านะครับแล้วสีขาวก็เปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับมันดูกลืนกันไปเลยไม่ดีเลยครับสีขาวเป็นสีนี้ดีกว่าครับผมตอนนี้ตัวของขนมไหว้พระจันทร์เราก็จะได้รูปทรงมาแล้วนะครับเลือกด้านหน้านี้กับตัวลายของเรานะครับใช้เครื่องมืออะไรนะครับจัดให้เข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับเท่านี้ขนมไหว้พระจันทร์เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับส่วนเรื่องลายเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการปรับเปลี่ยนลายเราก็เข้าไปที่ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมนะครับช่วงขั้นตอนที่สร้างลายเนี่ยทำการสร้างลายขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยมาสร้างตัวเนื้อขนมปังอย่างนี้ขนมไหว้พระจันทร์อย่างนี้นะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ EP ที่68นี้ยากกันหรือเปล่าครับถ้าเกิดยังไงก็ลองทำแล้วส่งมาให้ดูกันบ้างก็ได้นะครับผมสำหรับ EP นี้เนี่ยหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราคอยมาติดตามกันนะครับผมสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ